เวลาครูพูดถึงงานนะครับกลับกลายเป็นงานอื่นไม่ได้พูดถึงงานที่เป็นการสอนจริงๆการสอนเหมือนเป็นสิ่งที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแผนการสอนเอกสารตามงานฝ่ายของตัวเองที่ได้รับ ID แพนเอกสารที่ต้องแบบมานั่งกรอกเขียนมืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งทำเอกสารเพื่อการประเมินจากคนภายนอกซึ่งพอประเมินเสร็จแล้วจบไปแล้วมันไม่ได้มีผลต่อเด็กในห้องเรียนด้วยซ้ำกลับบ้านดึกๆเนี่ยไม่เคยเจอกับเรื่องของงานสอนเท่าไหร่นะจะเป็นงานอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการสอนเท่าไหร่เช่นมีงานจัดเตรียมรับงานประเมินจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมทั้งหลายงานแผนงานประกันคุณภาพการศึกษาโดนแบบกำลังสอนอยู่ก็โทรตามเพื่อลงมารับการประเมินมารับคณะกรรมการประเมินก็มีครับอย่างของผมเนี่ยมีครูอยู่13คนก็ต้องแบ่งงานตามฝ่ายตามกลุ่มงานเพื่อให้มันครบตามที่โรงเรียนต้องมีที่จะโดนเยอะๆคือในเรื่องของครูใหม่ๆเนี่ยจะได้โยนเป็นเจ้าหน้าที่การเงินหรือว่าพัสดุซึ่งวิชานี้ตอนที่เรียนครูมามันไม่มีแน่นอนครับก็คือต้องมาเรียนรู้เองหมดผู้บริหารก็ต้องการที่จะให้ผ่านตรงนี้ให้ได้อยู่แล้วเขาก็จะมีนโยบายมาให้พวกเราได้เต็มที่กับงานส่วนนี้ซะเยอะมันทำให้3 ปีที่ผมอยู่ในระบบราชการเนี่ยไม่ได้พัฒนาตัวเองต่างจากตอนที่เป็นครูอัตราจ้างมากคือแทบจะแบบใช้อย่างเดิมสอนเอกสารชีทชุดเดิมแบบฝึกหัดเนื้อหาข้อสอบเดิมๆรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงแล้วแก่นสำคัญหลักสำคัญของเรามันคืออะไรกันแน่ครับจุ้ยว่ามันเป็นปัญหาหลักของทั้งระบบเลยที่มันไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันต้องมารื้อระบบประเมินกันเลยเพราะตอนนี้ระบบประเมินมันเป็นระบบที่ศูนย์กลางมากๆก็คือมีคนมาประเมินบอกว่านี้ดีไม่ดีนั้นนี้โน้นโดยที่คุณครูเองโรงเรียนเองไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบไอ้ระบบประเมินนี้เลยแล้วมันจะประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพของคนที่ทำงานอยู่ได้ยังไงทำผลงานมาแลกตำแหน่งทุกคนเลยวิ่งไปหาการทำผลงานไม่ได้อยู่กับห้องเรียนมันกลายเป็นลงไปสู่คุณครูอาวุโสครูเด็กๆกับปรากฏไม่ได้เงินเดือนดีขณะที่คนทำงานเยอะคือครูเด็กๆ Job Security มันไม่มั่นคงมันถูกประเมินออกเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเขาก็จะไม่อยากทุ่มเทในการทำงานเขาก็เสียโฟกัสในการอยู่กับเด็กมันกลายเป็นระบบแบบบังคับบัญชาเป็นระบบอาวุโสที่ตัดสินอยู่ไม่กี่คนในการที่สั่งการให้ครูทำเนี่ยครับครูหลายคนยิ่งครูรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาก็เจ็บปวดกับการต้องแต่งชุดผ้าไหมนะต้องใส่ชุดขาวมาโรงเรียนต้องใส่ชุดพื้นเมืองทำไมการเป็นครูหรือรูปแบบการเป็นครูการแต่งกายแบบอื่นมันไม่มีเลยเหรอถ้าไม่ทำตามที่เขาว่ามาเนาะ1ก็อาจจะให้หัวหน้างานมาเตือนเราก่อนอันที่2ก็จะเป็นผู้บริหารก็จะมาเตือนเราไม่มีการตัดแต้มครับแต่มีแต่คะแนนประเมินสุดท้ายว่าประเมินเรื่องขั้นเงินเดือนเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตามที่เราตกลงกันไว้ปีนี้คุณอาจจะได้แค่ 0.5 นะแต่ถ้าคุณทำปุ๊บคุณมีผลงานโดดเด่นอาจจะได้เป็น1ประมาณนี้ครับมันสะท้อนวิธีคิดว่าการศึกษาของเรามีวิธีคิดแบบท็อปดาวน์มาตลอดไม่ว่าจะชั้นใดก็ตามชั้นนโยบายก็ท็อปดาวน์คือสั่งทำให้คุณครูเองหรือบุคลากรในโรงเรียนเองแทนที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆกลับต้องเป็นผู้รับคำสั่งการศึกษาเนี่ยถ้าคุณออกแบบมาให้บุคลากรระดับครูเป็นผู้รับคำสั่งแล้วสิ่งนี้ก็ส่งต่อไปยังนักเรียนให้กลายเป็นผู้รับคำสั่งอีกนั่นแหละเด็กที่มาสมัครที่โรงเรียนผมเนี่ยรับหมดเพราะฉะนั้นจะให้คุณภาพเด็กผมเนี่ยไปเท่ากับเด็กในเมืองที่เขาสามารถคัดเด็กได้เขามีห้องพิเศษห้องอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นคุณภาพเด็กก็เลยต้องแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายมาใช้เกณฑ์เดียวกันเกณฑ์วัดคุณภาพโรงเรียนก็คือโดยใช้ผลสอบของเด็กก็เลยกลายเป็นว่ามีคำว่าติวเกิดขึ้นพอติวเสร็จปุ๊บเด็กก็จะเหมือนเรียนท่องจำไปใช้กระแสหลักในเชื่อเรื่องการศึกษาคือการเตรียมคนให้เข้าสู่การทำงานมันก็เลยไปเน้นที่เรื่องการแข่งขันใช่ป่ะโรงเรียนก็จะมาคาดหวังกับคุณครูให้พาเด็กแข่งขันได้แม้ว่าหลักสูตรมันจะเขียนกลางๆเอาไว้ให้สามารถที่จะตีความได้แต่ความคาดหวังของสังคมของตัวเด็กเองเนี่ยมันกลายไปเรียกร้องให้ครูต้องช่วยเขาทำข้อสอบได้คะแนนยิ่งดียิ่งมีโอกาสเลือกสูงมันก็พังต่อๆกันมาใช่ไหมแล้วสุดท้ายสิ่งที่ตามมาคือความหลากหลายในโรงเรียนมันจะหายไปเพราะทุกคนมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันทั้งที่จริงชีวิตเด็กของโรงเรียนแต่โรงเรียนไม่เหมือนกันคุณครูก็ถูกลดทอนคุณค่าในงานตัวเองลงละเลยเรื่องสำคัญที่สุดไปคือการอยู่กับเด็กการพัฒนาเด็กการเข้าใจผู้เรียน
คุณต้องมองให้มันมากกว่าการที่อยู่ในโรงเรียนแค่8ชั่วโมงมองให้ทะลุไปถึงชีวิตครูที่หลังจากนั้นอีกด้วยเงี้ยยิ่งครูที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการสอนเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองต้องไปขูดรีดเวลานอกราชการที่มากกว่า8ชั่วโมงไปอย่างเงี้ยครับในบางประเทศเนี่ยวิธีการคิดเงินเดือนครูก็จะมีเงินเดือนฐาน ไม่ว่าครูจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเขาก็คิดตามภาระงานนั้นแต่ของเราอะทั้งหมดมันไม่ได้มีการคิดกันอย่างเป็นระบบ เมื่อมันไม่มีระบบแล้วมันก็ทำให้ภาระงานตกอยู่กับคุณครูบางคนอย่างมหาศาลจนทำให้เขาไม่สามารถทำงานในห้องเรียนได้การทำงานเยอะไม่ได้การันตีว่าทำงานได้ดีถ้าเราไปดูหลายประเทศเอาประเทศที่คนพูดถึงเยอะๆอย่างฟินแลนด์เนี่ยครูทำงาน9 โมง 3 โมงกลับบ้านแล้วเวลาอยู่กับเด็กเป็นเวลาคุณภาพไม่มีประเทศไหนปฏิรูปการศึกษาได้โดยไม่พัฒนาครูแล้วการพัฒนาครูยุคใหม่ไม่ใช้การฝึกอบรมแล้วเน้นการเสริมพลังให้คุณครูเป็นนักวิชาการที่เข้มแข็งในห้องเรียนเคารพความเป็นนักวิชาการของเขาคืนเข้าสู่ห้องเรียนเรื่องสำคัญกว่านั้นคืออย่ามองการศึกษาแค่ในห้องเรียนการศึกษามันคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกๆคนใช่ไหมเราหมดยุคในการถ่ายทอดความรู้แล้วเนาะเรามีหน้าที่เป็นเพื่อนเรียนรู้ไปกับเด็กทำยังไงมันจะมีคุณภาพแล้วทำให้สิ่งที่เรียนในห้องเรียนกับโลกความเป็นจริงที่เขาจะไปอ่านต่อเองค้นต่อเองเนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้ถ้าจะคิดอย่างเงี้ยการเตรียมครูก็ต้องคิดใหม่เลยอะจะคิดแค่ว่าครูสอนแบบสำเร็จรูปมีคู่มือมีหลักสูตรตามที่ส่วนกลางคิดให้ไม่ได้มันต้องยอมให้เขาคิดสร้างสรรค์ของตัวเองแล้วก็ตีโจทย์จากเด็กของเขาเองที่ไม่เหมือนกัน